สวัสดีครับผมไทเลอร์ดีไซน์ติวเตอร์วันนี้เรามาทำฮาโลวีนโลโก้กันนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับยังจำรูปฟักทองรูปนี้ได้หรือเปล่าครับที่เราเคยวาดกันเมื่อตอนที่ EP 8นะครับเดี๋ยวเราจะเอาฟักทองรูปนี้แหละครับมาทำเป็นโลโก้แบบนี้ที่เราทำกัน ข้อความที่เราเตรียมไว้ก็จะมี Happy Halloween นะครับแล้วก็ Trick or Treat นะครับเริ่มจากเราเลื่อนออกไปนอกอาร์ตบอร์ดก่อนนะครับจากนั้นก็มาที่รูปฟักทองนะครับทำการ Copy เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นสแปร์ไว้ก่อนนะครับโดยการกด Alternate แล้วเลื่อนรูปฟักทองนั้นไปทางซ้ายมือนะครับคราวนี้เราก็จะมาทำงานในรูปนี้กันนะครับเริ่มจากอันกรุ๊ปก่อนนะครับคลิกขวาที่รูปฟักทองนะครับแล้วไปที่อันกรุ๊ปจากนั้นเราก็จะเลือกส่วนประกอบของตากับปากนะครับทำการล็อกไว้นะครับไปที่ Object นะครับแล้วก็ปุ่มล็อกนี้นะครับ Selection หรือจะกดปุ่ม Control 2 ก็ได้นะครับผมจากนั้นก็ไปที่ตัวฟักทองนะครับทำการเลือกฟักทองทั้งหมดเปลี่ยนฟักทองทั้งหมดนั้นให้เป็นสีดำนะครับไปที่ถาดสีนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำตรงเส้นสโตรกก็เหมือนกันนะครับก็เปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนกันครับจากนั้นเราก็จะไปทำการ Create Outline เส้นสโตรกนะครับไปที่ Object แล้วไปที่ Path แล้วก็ไปที่ Outline Stroke นะครับจากนั้นเราก็จะไปทำการรวมทั้งหมดนี้ให้เป็นภาพเดียวกันเลยนะครับไปที่ถาดของ Pathfinder นะครับแล้วไปที่ U Unite นะครับผมเพื่อจะทำการรวมรูปทั้งหมดให้เป็นรูปเดียวกันไปที่รูปฟักทองที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งหมดทำการคลิกขวานะครับเลือก Align เลือก Send to Back คราวนี้ตอนนี้เราก็จะมีตาอยู่ข้างหน้านะครับเราทำการ Unlock รูปตาก่อนนะครับไปที่ Object ไปที่ Unlock All นะครับหรือจะกดปุ่ม Alternate Control 2 พร้อมๆกันก็ได้นะครับทำการเปลี่ยนสีทั้งหมดให้เป็นสีขาวนะครับเท่านี้เราก็จะได้รูปโลโก้ที่เราต้องการจะออกแบบมาแล้วนะครับทำการรวบรวมทั้งหมดนะครับเลือกทั้งหมดแล้วก็คลิกขวาเลือกกรุ๊ปหรือจะกดปุ่ม Ctrl G ก็ได้เหมือนกันครับเราลองมาดูภาพรวมก่อนสวยงามครับย่อลงมานิดนึงนะครับผมกดปุ่มชิปนะครับแล้วก็เลือกมุมใดมุมหนึ่งของรูปแล้วก็เลื่อนลงมานะครับคราวนี้เราก็จะมานำคำว่า Happy Halloween เนี่ยมาล้อมรอบของตัวรูปฟักทองนี้นะครับทำได้โดยการไปที่เครื่องมือสร้างรูปวงกลมนะครับหรือจะกดปุ่ม L ก็ได้นะครับแล้วสร้างรูปวงกลมขึ้นมาครับตอนที่เราจะลากรูปเนี่ยให้กดปุ่มชิปไว้ด้วยกดปุ่ม Alternate แล้วก็ปุ่มชิปไว้ด้วยนะครับเพื่อจะทำให้รูปวงกลมขยายออกมาได้ตรงกลางพอดีทำการสลับสีนะครับไปที่ถาดเครื่องมือนี้นะครับสลับตอนนี้ก็จะได้มีเส้นรอบๆข้างนอกนะครับ
เลือกลูกศรสีขาวนะครับ Direct Selection นี้นะครับเลือกมุมด้านล่างนี้นะจากนั้นก็จะมาเลือก Selection ด้านล่างนี้นะครับลบออกไปนะครับผมไปที่ข้อความ Happy Halloween นะครับดับเบิลคลิกเพื่อให้ทำงานเลือกข้อความทั้งหมดกดปุ่ม Edit แล้วก็ Copy นะครับจากนั้นเราก็มาที่เส้นผ่านที่เราได้ทำการสร้างไว้นะครับไปที่เครื่องมือ Type Tool นะครับแล้วไปที่ Type On Path Tool นะครับตัวที่3นี้ทำการเลือกนี่นะครับไปที่เส้นผ่านที่เราได้เลือกไว้กดคลิก1ครั้งก็จะมีเส้นผ่านข้อความก็จะทำงานนะครับกด Ctrl V นะครับเพื่อทำการวางข้อความที่เราได้ Copy เอาไว้เท่านี้เราก็จะได้ข้อความไล่ไปตามเส้นผ่านแล้วนะครับผมทำการขยับไปที่ถาดเครื่องมือพารากราฟนะครับเลือก Align Center นี่ครับเพื่อให้ข้อความเข้าอยู่ที่กึ่งกลางครับตอนนี้ Happy Halloween เนี่ยก็จะเป็นตัวแรกใหญ่นะครับแล้วตัวหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวเล็กนะครับเราจะให้เป็นตัวข้อความเนี่ยเป็นตัวใหญ่หมดเลยก็ทำการเลือกที่ข้อความไปที่แถบเมนู Type นะครับเลือก Change Case เลือก Upper Case นะครับเพื่อจะให้ข้อความภาษาอังกฤษทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวใหญ่นะครับนี่นะครับเราก็จะได้ Happy Halloween เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดสะดวกรวดเร็วมากลองเปลี่ยนฟอนต์นะครับถ้าเกิดผมจะแนะนำเนี่ยก็อยากจะให้แนะนำเป็นฟอนต์ที่ตัวหนาๆหน่อยนะครับเพื่อจะได้เห็นได้ชัดๆทำการขยายข้อความให้เต็มนะครับสักลองดูที่60ก่อนนะครับ72 point เลยแล้วกันตอนนี้คำว่า Halloween เราก็เป็นโค้งสวยงามอยู่บนตัวฟักทองแล้วนะครับผมจากนั้นเราก็สร้างวงกลมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำการล็อกคำว่า Halloween กับฟักทองไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้สะดวกในการทำงานกดปุ่ม Ctrl 2จากนั้นเราก็เลือกวงกลมที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับขยับให้เข้ากลางนิดนึงนะครับไปที่เครื่องมือลูกศรสีขาวนะครับ Direct Selection แล้วก็ลบเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เราจะลบตรงด้านบนของวงกลมนะครับไปที่คำว่า Trick or Treat นะครับทำการ Copy ข้อความทั้งหมดนะครับลากเพื่อให้ข้อความทำงานนะครับ Edit Copy จากนั้นมาที่พาธที่เราเพิ่งสร้างมาใหม่นะครับเลือกเครื่องมือ Type On a Path Tool เหมือนเดิมมาที่เส้นผ่านนะครับแล้วก็คลิกวาง Ctrl V นะครับเพื่อวางข้อความ Trick or Treat คราวนี้จะสังเกตได้ว่า Trick or Treat เนี่ยเขาจะมาอยู่ด้านนี้นะครับแต่จุดประสงค์ของเราเนี่ยเราจะให้ข้อความเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนเส้นนะครับอยู่ด้านในเส้นนะครับผมลองจัดให้เข้ากลางแล้วก็สังเกตตรงนี้ไหมครับมันจะมีเหมือนเส้นผ่านขึ้นมาเหมือนเส้นทำงานนะครับของข้อความนะครับให้เลื่อนจับมานี่ก็เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยครับ
ข้อความที่เราอยู่ด้านนอกของเส้นผ่านก็จะเลื่อนเข้าไปอยู่ในเส้นผ่านนะครับใช้เครื่องมือ eyedropper tool นะครับคลิกไปที่คำว่า Happy Halloween นะครับเพื่อจะทำการ Copy คุณสมบัติของตัวหนังสือนะครับตอนนี้ Trick or Treat เราก็จะเป็นตัวหนาแล้วก็ขนาดตัวหนังสือก็จะเท่ากับคำว่า Happy Halloween เราก็ไปเปลี่ยนเป็นรูปแบบเป็นตัวอักษรใหญ่เหมือนเดิมนะครับ upper case นี่นะครับตอนนี้เราก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับคราวนี้รู้สึกว่ายังคงเล็กไปใช่ไหมครับลองขยายตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นเราเว้นวรรคหน่อยนึง Trick or Treat นะครับขยายเป็นสัก90 point นะครับ90 point เราว่าเราเด่นไปนะครับ80ดีกว่าครับ80ไปที่ Object แล้วไป Unlock All ก่อนนะครับคราวนี้ก็คำว่า Happy Halloween เราก็จะเลือกอยู่ที่80 point เหมือนกันเลื่อนฟักทองให้เข้ามาอยู่ตรงกลางของข้อความทั้งสองขยายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเรียบร้อยครับเท่านี้โลโก้ Happy Halloween Trick or Treat ของเราก็เสร็จไปแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะนำไปใส่ลูกเล่นเพิ่มเติมอย่างเช่นใส่วงกลมล้อมรอบตัวหนังสือด้านล่างล้อมรอบฟักทองดีกว่าครับถ้ายังดูไม่ลงตัวก็อาจจะปรับแต่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็โลโก้ Happy Halloween Trick or Treat ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับอาจจะลองเปลี่ยนรูปฟักทองตรงกลางนี้เป็นรูปแม่มดก็ได้นะครับเพื่อให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนหรือว่าเป็นรูปแมวดำก็ได้นะครับก็จะเข้ากับเทศกาลฮาโลวีนเหมือนกันถ้าเกิดทำมายังไงแล้วก็ส่งมาให้ดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะมีรูปอะไรคอยติดตามนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ